เลยค่ะวันนี้พ่อหนูนะคะก็พ่อตานะคะก็ไปเล่นนี้นี่พ่อเล่นอันนี้ถ้าถ่ายเฉยเอาเร็วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะรอดูนะคะเราดูมันอ้วกปามีนมานี่มีน เร็ววิ่งไปนี่นี่เร็วกลัวมาเร็วเขาจะเล่นก่อนจะดูพ่อเล่นดูพ่อนั่งกับพี่นัทพ่อนั่งกับโอ้เสียตามคนเล่นนะกลัวว่ามันจะตกอะค่ะขาสั่นแทนคนเล่นเลยอะไดโนเสาร์แล้วแถวเนี้ยดูพี่หญิงกินก่อนแล้วกันจะเอาแล้วเป็นไงบ้างมีนมานี่มีนมานี่เร็วมีนระวังมันนี้มานี่อาปูจับไข่นาปูได้ไม่รู้เสียวแทนเดี๋ยวมาดูเนี่ยกิ๊กกับลุงแมงขึ้นมาเอาแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าจะถอยหน้ามาไม่ใช่ถอยหลังโอ้ยก็ไม่เห็นแล้วอ่ะไม่นะเมื่อกี้เฟิร์สกับไอ้ขวัญไม่ขึ้นมานะคุณก็ลงอยู่ดีเดินเข้าไปแล้วจริงแล้วจะปล่อยให้ปล่อยให้เฟิร์สกับขวัญนั่งคนเดียวไม่ได้เอาแล้วพ่อหนูพ่อดานี่ปานไปได้ดูขึ้นมาบนแล้วหลุดเนี่ยตาเลยคุยเดี๋ยวก็นี่อ่ะนู่นพ่อตาอยู่นู่นใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมเดี๋ยวตอนพ่อลงมาถามความรู้สึกพ่อกันนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงความรู้สึกมาแล้วขากลับนู่นพ่อผมเนี่ยค่ะปิวแล้วนะคะตอนนี้ไปถามความรู้สึกกันใครเล่นแล้วอ่ะไวกิ้งเนี่ยพี่ชิวๆเนี่ยพี่เราไม่ผมว่าไม่ทำนะมันขำไปไหนเสียวแล้วเสียวกว่าพี่ไปไวกิ้งแม่ว้าวเสียวไปพี่4 นาทีแล้วโอ้ฮะพ่อดูหน้าแต่ละคน คือแบบเห็นเล่นแล้วขาสั่นแทนมากเลยอะกลัวแทนอะเดี๋ยวรอเข้ามาแล้วไม่นะเป็นตั้งแต่พ่อ
เป็นตั้งแต่สุดความเสียวนะ ใจดำน้ำไปหายแล้วหมดเลย โอ้ความรู้สึก นาร้องไห้เลยเป็นตะยานเรียบ ซ้ำเลยไหมโอ้ ว่าไอ้ตัวไอ้พวกนั้นใคร กูใจที่กี่ยุติบอ ดูคน เพราะว่าเนี่ยค่อยไปเล่นสไลเดอร์สวนน้ำเลยคิดว่าเห็นบ่ แหงบ่ ขาซ้ำมาเขาให้กู ถามสัมภาษณ์พ่อค่ะ ว่าแม่สวนน้ำที่บางประกงแม่เขาเล่นกันไม่ใจเขาก่อนนี่หรอก แรงไหมคะถามก่อน เขาอยากเล่น ซ้ำมาเขา นี่กันที่แก เป็นไงล่ะ500เป็นไงบ้าง2วันอีกมาของเรียกกูเข้าก่อนห้อง ขนาดรับตาประกาศรับมา คนนั่งแต่ต้องยัน ไอ้คนอยู่ขาสั้นเลยใช่เป็นระยะ เอาตัวต่อไปเดี๋ยว ตามติ้งเลยนะ ตัวต่อไปเดี๋ยว อยู่นี่นี่ มองพริกเนี่ยเก็บ เนี่ย โต๊ะ ที่บางเนี่ยนะแต่ละคน เป็นระยะ กูได้ผมยาวเปิดไปเลยนะ อยากเล่นนี่นะ ขอบัตรคืน พ่อกลัวมาก เดี๋ยวซะ อันนี้เขาก็เล่นแล้วนี่ ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เลย เขาเล่นอันนี้ย่างดีนี่ ไว้ไม่ได้หรอก เล่นได้นี่ปะ เป็นตะบือแพงของขนาดนี้ก็ไม่ได้นี่ดีกว่านี่ หายมาเลย นี่พ่อเล่นตัวนี้ อยากเล่นตัวนี้ โอ้ซ้ำมาเขาอยู่ขา ใช่ครับ หนูจะเล่นหนูเล่นด้วยนะตัวเนี้ย ขาชั้นเลยตัว ขาซ้ำมาเขาให้กู ต่อไปตันจะไปเล่นแล้ว เย่บาย